ลางสังหรณ์คือสิ่งที่มาดลใจให้เชื่อว่าอาจจะเกิดเรื่องที่ดีหรือร้ายขึ้นกับผู้ที่พบเห็นหรือคนใกล้ชิดซึ่งบางครั้งลางสังหรณ์เหล่านี้ก็เกิดขึ้นเพื่อบอกใบ้ถึงเหตุการณ์อันแสนเลวร้ายที่นำมาซึ่งการสูญเสียครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุการก่อการร้ายการลอบสังหารหรือสงครามดังเช่น6ลางสังหรณ์นี้ที่เกิดขึ้นกับผู้ประสบเหตุก่อนที่เหตุร้ายต่างๆจะเกิดขึ้นไปติดตามกันครับ1. ภัยพิบัติเมืองอาเบอร์ฟานเช้าวันที่ 21 ตุลาคม ปี 1966 ที่หมู่บ้านเมืองแร่เมืองอาเบอร์ฟานในเวลส์ได้เกิดภัยพิบัติที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งของสหราชอาณาจักรขึ้นโดยวันที่เกิดเหตุเป็นวันที่ฝนตกหนักเป็นเหตุให้กองถ่านหินจำนวนมหาศาลถลายลงมาตามทางลาดภูเขาเข้าทำลายล้างทุกสิ่งที่ขวางหน้าทั้งเมืองที่ชาวบ้านอยู่อาศัยและโรงเรียนมัธยมต้นในท้องถิ่นแห่งหนึ่งที่ถูกกลืนหายไปส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต114คนและเด็กนักเรียนอีก116คนตามคำบอกเล่าของครอบครัวผู้สูญเสียรายหนึ่งกล่าวว่าในวันก่อนเกิดเหตุพอลเดวิสลูกชายวัย8ขวบของพวกเขาวาดภาพคนกลุ่มหนึ่งกำลังขุดเข้าไปในเนินเขาพร้อมกับเขียนคำว่าจุดจบไว้ด้านบนขณะเดียวกันในช่วงที่เกิดภัยพิบัติก็มีรายงานว่าเด็กหญิงวัย10ขวบชื่อเอริลไมโจนส์ได้บอกกับแม่ของเธอว่าเธอไม่กลัวที่จะตายอีกทั้งเธอยังฝันว่ามีอะไรสีดำไหลลงมาที่โรงเรียนของเธอน่าเศร้าที่ทั้งเอิร์ลและพอลต่างก็เสียชีวิตในวันอันเลวร้ายนั้นเรื่องราวลางสังหรณ์เกี่ยวกับภัยพิบัติแห่งเมืองอาเบอร์ฟานนี้ถูกรวบรวมโดยจิตแพทย์และนักวิจัยจอห์นบาร์เกอร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจให้ก่อตั้งองค์กรที่อุทิศตนเพื่อติดตามการนิมิตดังกล่าวเรียกว่า British Premonition Bureau หลังจากเกิดเหตุโศกนาฏกรรมนี้ 2. การอับปางของเรือไททานิกว่ากันว่านักเขียนชาวอเมริกาชื่อมอร์แกนโรเบิร์ตสันเคยทำนายเหตุการณ์การอับปางของเรือไททานิกเอาไว้ล่วงหน้าโดยในปี 1898 หรือประมาณ 14 ปีก่อนเหตุเรือไททานิกเขาได้ตีพิมพ์หนังสือออกมาในชื่อ Futility หรือ The Wreck of the Titan มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรือไททันเรือเดินสมุทรที่ร่ำลือกันว่าไม่มีวันจมล่องไปในน่านน้ำอันหนาวเหน็บของมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือก่อนจะชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งในเดือนเมษายนและพบว่าบนเรือมีเรือชูชีพไม่เพียงพอต่อผู้โดยสารและลูกเรือทุกคนซึ่งเรื่องราวที่เขียนออกมาจากปลายปากกาของมอร์แกนนี้ช่างคล้ายคลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับเรือไททานิกเป็นอย่างมากนอกจากนี้ยังมีคำบอกเล่าจากปากของชายที่เกือบเป็นผู้โดยสารบนเรือไททานิกตัวจริงอย่างอเล็กซ์แมคเคนซี่ซึ่งหลานชายของเขาได้ออกมาเล่าให้สื่อมวลชนฟังในปี 2012 หรือราว1 ศตวรรษหลังเกิดเหตุอับปางว่าแมคเคนซี่รู้สึกหวาดกลัวต่อการเดินทางอย่างบอกไม่ถูกเนื่องจากขณะที่กำลังเดินไปขึ้นเรือที่ท่าเรือเซาท์แฮมป์ตันเขาได้ยินเสียงบอกกับเขาว่าอยากขึ้นเรือซึ่งเสียงเตือนนี้ฟังชัดเจนมากทั้งยังดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแมคเคนซี่รู้สึกตกใจมากจนตัดสินใจหันหลังกลับและมุ่งหน้ากลับไปยังสกอตแลนด์บ้านเกิดของเขาทันทีก่อนที่ไม่กี่วันต่อมาเขาจะได้ทราบข่าวเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมของเรือไททานิกที่ตนเองเกือบจะก้าวขึ้นไปในวันนั้น3. วินาศกรรม 11 กันยายน หรือ 9/11 คือเหตุการณ์การโจมตีพลีชีพในนครนิวยอร์กและวอชิงตันดีซีในเช้าวันที่ 11 กันยายน ปี 2001 โดยผู้ก่อการร้าย 19 คนจากกลุ่มอิสลามในฝั่งตะวันออกกลางอัลกออิดะได้เข้าจี้เครื่องบินพาณิชย์ 4 ลำก่อนจะนำเครื่องบิน 2 ลำแรกพุ่งชนตึกแฟด World Trade Center ในนครนิวยอร์กตึกแฟดที่สูงเป็นอันดับ 2 ของโลกในขณะนั้นซึ่งตึกทั้งสองถล่มลงภายในเวลา 2 ชั่วโมงส่วนเครื่องบินอีก 2 ลำที่เหลือเล็งเป้าหมายโจมตีไปที่เมืองหลวงอย่างวอชิงตันดีซีโดยเครื่องบินลำที่ 3 พุ่งโจมตีเดอะเพนทากอนซึ่งเป็นอาคารที่ทำการของกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาในเขตอาร์ลิงตันรัฐเวอร์จิเนียได้สำเร็จในขณะที่เครื่องบินลำที่ 4 ตกในเขตชนบทของรัฐเพนซิลเวเนียระหว่างการประท้วงของผู้โดยสารเหตุวินาศกรรม 11 กันยายนฆ่าชีวิตผู้คนไปมากถึงราว 3,000 คนและไม่มีผู้รอดชีวิตจากเครื่องบินทั้ง 4 ลำถือเป็นการโจมตีของผู้ก่อการร้ายที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์โดยก่อนจะเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่สะเทือนโลกนี้ชายคนหนึ่งดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงเรื่องเลวร้ายที่กำลังจะมาถึงเขามีชื่อว่าเอมอนแม็กอินเนียนีเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านบริหารทางการเงินซึ่งมีสำนักงานอยู่ในตึก World Trade Center สถานที่เกิดเหตุโดยขณะจะออกเดินทางไปทำงานตามปกติในเช้าวันที่ 11 กันยายน
จู่ๆเขาก็เกิดอาการเวียนศีรษะขึ้นมากระทันหันซึ่งก่อนจะเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดนี้เอมอนก็มีลางสังหรณ์ว่าเขาจะเสียชีวิตในปี 2001 มาเป็นเวลานานแล้วและยิ่งรู้สึกกังวลมากขึ้นจากข่าวที่ผู้ก่อการร้ายมุ่งจะโจมตีตึก World Trade Center แต่แม้จะรู้สึกวิงเวียนศีรษะและภรรยาบอกให้เขาหยุดพักอยู่ที่บ้านแล้วเอมอนก็ตัดสินใจจะใช้ชีวิตไปตามปกติเป็นเหตุให้เขาเสียชีวิตในการโจมตีครั้งนั้น 4. สงครามโลกครั้งที่ 1 คราวจุงคือนักจิตบำบัดและจิตแพทย์ชาวสวิตผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในจิตแพทย์ที่มีอิทธิพลมากที่สุดแห่งศตวรรษที่ 20 รองจากซิกมันด์ ฟรอยด์แพทย์ด้านประสาทวิทยาชาวออสเตรียบิดาแห่งจิตวิเคราะห์ซึ่งนอกจากคราวยุงจะสามารถตรวจสอบส่วนลึกของจิตใจผู้ป่วยได้แล้วเขายังเป็นผู้ที่เห็นนิมิตเกี่ยวกับสงครามครั้งใหญ่ระดับโลกอย่างสงครามโลกครั้งที่ 1 ด้วยโดยในปี 1913 1 ปีก่อนเกิดมหาสงครามที่จะเปลี่ยนพื้นที่ของทวีปยุโรปให้กลายเป็นสมรภูมินองเลือดที่เต็มไปด้วยความตายและความเสื่อมโทรมยุงได้ฝันเห็นน้ำท่วมใหญ่ปกคลุมทั่วภาคเหนือและดินแดนที่ราบต่ำระหว่างทะเลเหนือกับเทือกเขาแอลป์ซึ่งเขารู้ได้ในทันทีว่ามันเป็นสัญญาณของภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัวทิวทัศน์อันน่าสยดสยองเผยให้เห็นซากปรักหักพังแห่งอารยธรรมที่ถูกทิ้งร้างซากศพนับไม่ถ้วนจมอยู่ใต้น้ำและน้ำทะเลที่กลายเป็นสีเลือด2 สัปดาห์ต่อมาเขาก็ฝันเห็นสัญญาณร้ายนี้อีกครั้งแต่คราวนี้ฝันร้ายนั้นมาพร้อมกับเสียงที่บอกเขาว่าจงดูให้ดีมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดและมันจะเป็นไปอย่างนั้นคุณไม่ต้องสงสัยถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น 5. การลอบสังหารจอห์น เอฟ เคนเนดีในปี 1956 ประมาณ 7 ปีก่อนเกิดเหตุลอบสังหารจอห์น เอฟ เคนเนดีประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ 35 ณ เดลลีพาซาเมืองดัลลัสรัฐเท็กซัสนิตยสารเล่มหนึ่งได้ตีพิมพ์คำทำนายของผู้มียานทิพย์จีนดิกสันที่ทำนายว่าพรรคเดโมแครตจะชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี 1960 และชายคนนี้จะถูกลอบสังหารหรือเสียชีวิตในตำแหน่งซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากที่คำทำนายทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจริงในเวลาต่อมาอีกคำทำนายหรืออาจจะเรียกว่าลางสังหรณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้มาจากตัวผู้ประสบเหตุอย่างจอห์น เอฟ เคนเนดีเองนั่นคือเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน ปี 1961 ประธานาธิบดีได้เขียนข้อความที่เป็นลางร้ายและเป็นความลับขึ้นมาก่อนที่เลขานุการของเขาจะเป็นผู้เก็บรักษามันไว้โดยเคนเนดีเขียนข้อความไว้ว่าฉันรู้ว่ามีพระเจ้าอยู่และฉันเห็นพายุกำลังจะมาหากพระองค์มีที่สำหรับฉันก็พร้อมแล้วหลังจากนั้นอีก 2 ปีต่อมาในวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 1963 ประธานาธิบดีก็ถูกลอบสังหารขณะอยู่ในขบวนรถที่เคลื่อนไปตามท้องถนน 6. การลอบสังหารอับราฮัม ลินคอล์นเคนเนดีอาจไม่ใช่ประธานาธิบดีคนเดียวที่มีลางสังหรณ์ถึงเหตุการณ์ที่ตนจะถูกฆาตกรรมเพราะเวลาเพียงไม่กี่วันก่อนที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ 16 จะถูกลอบยิงจนถึงแก่ชีวิตขณะที่กำลังเพลิดเพลินไปกับการแสดงละครที่โรงละครฟอร์ดในกรุงวอชิงตันดีซีเมื่อวันที่ 14 เมษายน ปี 1865 อับราฮัม ลินคอล์นได้บอกกับผู้คุ้มกันวอร์ด ฮิล ลามอนเกี่ยวกับสิ่งที่เขาฝันเห็นว่าในความฝันประธานาธิบดีได้เดินเข้าไปในห้องหนึ่งในทำเนียบขาวและเห็นศพหนึ่งนอนอยู่ที่นั่นรายล้อมไปด้วยทหารกับผู้ไว้อาลัยลินคอล์นจึงหันไปถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เกี่ยวกับผู้เสียชีวิตคนผู้นั้นตอบกลับมาว่าท่านประธานาธิบดีเขาถูกลอบสังหารเรื่องราวที่ลามอนบอกเล่าเกี่ยวกับฝันบอกเหตุของประธานาธิบดีลินคอล์นนักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่าเขาปรุงแต่งหรือแต่งเรื่องขึ้นมาเองแต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องยอมรับว่าเรื่องราวนี้ยังคงเป็นหนึ่งในลางสังหรณ์ทางประวัติศาสตร์ที่หลอนที่สุดเท่าที่เคยถูกบันทึกเอาไว้